time เวลา second วินาที minute นาที hour ชั่วโมง day กลางวัน night กลางคืน morning เช้า afternoon บ่าย evening เย็น week สัปดาห์ duration ระยะเวลา month เดือน season ฤดู spring ฤดูใบไม้ผลิ summer ฤดูร้อน autumn ฤดูใบไม้ร่วง winter ฤดูหนาว year ปี decade ทศวรรษ century ศตวรรษ millennium สหัสวรรษ era ยุค age อายุ moment ช่วงเวลา instant ทันที past อดีต present ปัจจุบัน future อนาคต yesterday เมื่อวาน today วันนี้ tomorrow พรุ่งนี้ เวลา time วินาที second นาที minute ชั่วโมง hour กลางวัน day กลางคืน night เช้า morning บ่าย afternoon เย็น evening
สัปดาห์ week, ระยะเวลา duration, เดือน month, ฤดู season, ฤดูใบไม้ผลิ spring, ฤดูร้อน summer, ฤดูใบไม้ร่วง autumn, ฤดูหนาว winter, ปี year, ทศวรรษ decade, ศตวรรษ century, สหัสวรรษ millennium, ยุค era, อายุ age, ช่วงเวลา moment, ทันที instant, อดีต past, ปัจจุบัน present, อนาคต future, เมื่อวาน yesterday, วันนี้ today, พรุ่งนี้ tomorrow,